ช่วยหารังด้วยไปไหนไปทางโน้นเลยเหรอจัดไปอย่าให้เสืออย่าร้องเนี่ยเขาบ้านล้างด้วยบ้านที่สิงสั้นหมดแล้ว นิ้วได้ใจดิมีขย่าด้วยขย่าlet's go ไปน่ากลัวว่ะพี่เล่นหน้านี้หน้าเดียวเลยเนี่ยมันถ่ายรูปอยู่ฝั่งในสนามอ่ะ